สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่องคนหินกันนะครับคนหินไม่มีแดดเล่นเล่นกับแมวดีกว่าแล้วจ้าว้าวว้าวดูขาแมวสิแม่โยโยตบแม่โชคดูสิกำลังเห็นอะไรอยู่ตุ้มอยู่ผู้เคยมีสนใจโยจะใส่กับก็อย่าไปไหนอย่าไปไหนตกตูมเดี๋ยวว่าโยออกมาไปมูเล่เบะรองตังโอ้โอ้ละอุ้ยคือใครวะแล้วก็ยิงมาอย่าเดินมาเลยทำไงดีขอให้คุณดูได้เลยนี่คือการทรมานแมวเข้าไปให้ได้ไปโอ้นะนี่การเล่นก่อนสุดท้ายแล้วครับเป็นนาทีแล้วมองไงเงาเป็นไงถ้าดีก็จะอย่าลืมกดติดตามกดซับสไครต์คนที่มีหน่อยก็ได้ครับบ๊ายบาย